เรามาเริ่มเรียนรู้การเพิ่มนะครับสัญลักษณ์นะเช่นนะครับตรงคอลัมน์เนาะนี่เป็นคอลัมน์หรือว่าเป็นแถวนะเราจะใส่สัญลักษณ์เช่นเครื่องหมายถูกนะครับนะใน Microsoft Word นะครับวิธีการก็เริ่มจากนะครับเวลาเราเปิดตัว Microsoft Word มานะครับนะเราอยากจะใส่นะครับเครื่องหมายหรือว่าเป็นก็เรียกว่าเป็นเครื่องหมายที่เราจะใส่เข้าไปเนาะแต่อยู่ในเมนู Insert นะครับนะ Microsoft Word เนาะอยู่ที่ Symbol นะครับนะแล้วเราก็ไปเลือกที่ More Symbol นะครับตรงนี้เราจะได้ใช้บ่อยมากๆนะครับนี่พอเราเลือกที่ More Symbol เรียบร้อยนะครับเราไปที่เลื่อนสกอร์ลงมานะครับนะจะอยู่ที่นะครับนะเครื่องหมายตัวฟอนต์เนาะนะครับก็คือ bidding นะครับ bidding นะครับตรงนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ต่างๆนะครับที่เราจะใส่เข้าไปนะครับเช่นผมจะใส่เครื่องหมายถูกนะครับนะผมก็เคอร์เซอร์ก็กระพริบไปที่นี่แล้วนะครับหรือถ้าเราต้องการใส่ไว้ตรงไหนเราก็เคอร์เซอร์กระพริบไปที่นั้นแล้วก็กด insert นะครับก็จะลงมาแล้วนะครับก็จะเป็นการใส่นะครับนะนี่ถ้าเราต้องการ insert เข้าไปเนาะนะครับนะก็ insert นะครับคลิกตรงนี้นะแล้วก็ insert นะครับง่ายๆเนาะหรือถ้าเราอยากจะใส่นะครับสัญลักษณ์อื่นๆก็ได้นะครับเช่นนะครับเป็นสัญลักษณ์นะครับกากบาทหรือเปล่ากากบาทใส่เข้าไปนะครับตรงนี้เช่นเราต้องการ ใส่เป็นสัญลักษณ์นะครับเป็นซิมโบลเนาะก็เรียกว่าซิมโบลนะครับ insert เข้าไปนะครับโอเคนะครับก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ